ทีน่ากำลังทำอะไรคะกำลังขับทรายมาทำแบบนี้อยู่ค่ะทำยังไงคะทำเป็นรูปปูค่ะอ๋อโอเคค่ะสนุกไหมคะมีอัดนานๆเลยได้ไหมคะได้ค่ะสนุกไหมคะสนุกค่ะแล้วพี่จัสมินทำเป็นอะไรอะคะมินจะเอาทรายให้ตาจ๋ายายจ๋าไปลองชิมให้ตาจ๋ายายจ๋าไปลองชิมเอาไปทำไมคะไปชิมทำไมจะเอาน้ำทะเลกรอกใส่ขวดเหรอคะค่ะทำไมถึงต้องเอาน้ำทะเลกรอกใส่ขวดคะจะบอกว่าถ้าไปทะเลบางครั้งอะไรนะคะไม่ได้ยินหันมาคุยดีๆหน่อยบอกว่าถ้าไปทะเลบางครั้งให้เอาน้ำมาฝากด้วยค่ะเอาน้ำทะเลมาฝากยายเหรอคะแต่อันนี้ไม่เห็นเอาทรายมาใส่เต็มเหรอคะใช่ค่ะเอาทรายใส่เต็มมันก็ไม่ใช่น้ำทะเลสิคะมีจะอุ่นน้ำใส่เอาทรายใส่เต็มแล้วมันจะใส่น้ำได้ยังไงอะคะเดี๋ยวใส่ค่ะค่ะให้เวลาเล่นไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะแล้วเราต้องกลับแล้วเดี๋ยวมันดึกโอเคไหมคะค่ะทีน่าบอกเพื่อนๆยังไงคะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ด้วยนะคะกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ด้วยนะคะบ๊ายบายขอตัวไปปักดินก่อนนะคะบ๊ายบาย